จากเรื่องของรัสเซียยูเครนนะคะไปดูอีกประเด็นเรื่องหนึ่งนะคะกรณีทางการของอิสราเอลค่ะเมื่อวานนี้กองทัพอิสราเอลประกาศแถลงการอย่างเป็นทางการเรื่องของการหยุดยิงชั่วคราวที่บริเวณราฟาแล้วก็พื้นที่ตอนใต้ของฉนวนกาซานะคะช่วงของการหยุดยิงชั่วคราวนั้นจะเริ่มต้นก็คือ 8 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาของทุกวันแล้วก็เริ่มตั้งแต่วันเมื่อวานนี้คือ 16 มิถุนายนจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายก็คือว่าต้องการจะเปิดทางให้ขบวนรถบรรทุกของสหประชาชาตินำอาหารแล้วก็สิ่งของบรรเทาทุกข์นั้นเข้าสู่จุดผ่าแดนคาเรมชารอมเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยปาเลสไตน์ขณะเดียวกันนะคะกองกำลังอิสราเอลนั้นจะเปิดทางให้รถบรรทุกแล่นผ่านไปยังทางหลวงซาลาอาดินซึ่งตรงบริเวณตรงนี้เป็นถนนหลักเชื่อมระหว่างกาซาเหนือแล้วก็กาซาใต้เพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ของสหประชาชาติเคยเปิดเผยว่านับตั้งแต่ที่กองกำลังอิสราเอลมีปฏิบัติการโจมตีไปที่พื้นดินหรือว่าพื้นที่ของเมืองราฟากลายเป็นว่าการช่วยเหลือนั้นลดน้อยลงแล้วก็เจ้าหน้าที่หลายคนกังวลเรื่องของความปลอดภัยนะคะนอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยด้วยว่าทางด้านของพลเรือตรีไดเรียฮังการีโฆษกกองทัพอิสราเอลออกแถลงการว่าระหว่างการปฏิบัติการสู้รบภาคพื้นดินที่เมืองราฟาก่อนหน้านี้มีรถหุ้มเกราะที่ทหารทั้ง8นายนั่งไปแล้วก็ถูกเหยียบกับระเบิดข้างทางทำให้เกิดระเบิดอย่างรุนแรงและก็ตอนนี้กำลังสอบสวนสืบสวนเพิ่มเติมถึงที่มาว่าเหตุผลอะไรเกิดอะไรขึ้นในบริเวณตรงนั้นจากเหตุการณ์ระเบิดนี้ค่ะทำให้ชาวอิสราเอลหลายพันคนออกมาชุมนุมประท้วงเรียกร้องให้ทางการอิสราเอลจัดการเลือกตั้งใหม่เพราะมองว่าตรงนี้มันเป็นชนวนเหตุสำคัญด้วยค่ะครับในขณะที่ทางด้านกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านแนะนำให้กลุ่มฮามาสนั้นมีความยืดหยุ่นในการตอบสนองต่อข้อเสนอการหยุดยิงและข้อตกลงตัวประกันที่เสนอโดยประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐเมื่อเดือนที่ผ่านมาหลังจากที่ทางกลุ่มฮามาสนั้นทำการแก้ไขข้อเสนอหลายครั้งเพื่อที่จะมีการตอบโต้ทางด้านอิสราเอลนะครับด้านแหล่งข่าวนั้นไม่เปิดเผยชื่อยืนยันว่ากลุ่มฮามาสติดต่อกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์เพื่อหารือเกี่ยวกับข้อเสนอหยุดยิงและวิธีที่กลุ่มฮามาสนั้นจะตอบสนองได้ดีที่สุดนอกจากนี้ก็มีรายงานว่ากลุ่มฮิซบอลเลาะห์ได้เรียกร้องให้กลุ่มฮามาสไม่ปิดประตูการเจรจาและทำงานร่วมกับผู้ไกล่เกลี่ยในกาตาร์และอียิปต์ต่อไปทั้งนี้คำแนะนำของฮิซบอลเลาะห์ส่วนหนึ่งนั้นมาจากการประเมินว่ากลุ่มฮามาสนั้นจะได้รับประโยชน์จากการตอบรับเชิงบวกต่อแผนการดังกล่าวหรือไม่ในขณะที่อิสราเอลโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูดูเหมือนจะไม่กระตือรือร้นในเรื่องของข้อตกลงดังกล่าวนะครับอย่างไรก็ตามในขณะที่ทางด้านฝั่งของเยรูซาเล็มเองก็กำลังเสนอข้อตกลงหยุดยิงนั้นเนทันยาฮูก็ออกมายืนยันว่ามีช่องว่างระหว่างการนำเสนอข้อเสนอของโจไบเดนกับจุดยืนของอิสราเอลซึ่งตนขอยืนยันว่าจะไม่มีการหยุดยิงในฉนวนกาซาจนกว่าเป้าหมายทั้งหมดของสงครามนั้นจะบรรลุครับประเด็นเรื่องของความตึงเครียดนะคะระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นะคะกลายเป็นว่าทำให้ทางการของสหรัฐอเมริกาหรือว่าเจ้าหน้าที่ของสหรัฐนั้นเกิดความกังวลมากขึ้นโดยเขามองว่าณตอนนี้กองกำลังของอิสราเอลที่มีการโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของเลบานอนมันจะเป็นการส่งสัญญาณว่ากองทัพอิสราเอลนั้นเตรียมพร้อมในการปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่แล้วก็เกรงด้วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นหลังจากที่มีการโจมตีการโต้ตอบกันจะเป็นการกระตุ้นให้เกิดความตึงเครียดแล้วก็บานปลายในระหว่างทางการของทหารสหรัฐอเมริกาทางด้านของเจ้าหน้าที่สหรัฐคนหนึ่งบอกว่าวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดเลยมันคือเรื่องของการปล่อยตัวประกันแล้วก็ข้อตกลงหยุดยิงก็วางอยู่บนโต๊ะของผู้นำของสหรัฐแล้วถ้าเกิดทุกอย่างบรรลุผลได้ก็อาจจะทำให้เปิดโอกาสในการเข้าสู่กระบวนการชี้แจงหรือว่าการเจรจานำไปสู่การพูดคุยอย่างสมบูรณ์แบบได้ค่ะครับในขณะที่มีความเคลื่อนไหวของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนนะครับได้ออกมาระบุนะครับว่าเวลานี้ทางด้านสหรัฐอเมริกานั้นพยายามที่จะยั่วยุกองทัพจีนให้เปิดฉากโจมตีไต้หวันนะครับแต่ว่าจีนนั้นไม่หลงกลนะครับตามการรายงานข่าวนั้นก็บอกว่าสีจิ้นผิงเคยมีการพบปะหารือพูดคุยกับเออร์ซูล่าฟอนเดเลเยนประธานคณะกรรมการยุโรปเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วนะครับปีที่ผ่านมาบอกว่าเวลานี้นะครับทางด้านฝั่งจีนนั้นมีความกังวลมากเพราะว่าสหรัฐอเมริกานั้นพยายามที่จะหลอกล่อให้จีนนั้นครับดำเนินการเปิดฉากโจมตีไต้หวันซึ่งจีนมองว่าไต้หวันนั้นเป็นส่วนหนึ่งในดินแดนอธิปไตยของจีนภายใต้นโยบายจีนเดียวเกาะแห่งนี้ปกครองตนเองมาตั้งแต่ปี 1949 ครั้งที่ชาตินิยมนะครับหลบหนีออกจากแผ่นดินใหญ่ภายใต้การช่วยเหลือของสหรัฐอเมริกาหลังจากพ่ายแพ้ในสงครามนะครับให้กับทางด้านฝ่ายคอมมิวนิสต์นั่นเองครับทีนี้เขาบอกว่าความเห็นของสีจิ้นผิงที่มีต่อเออร์ซูล่าฟอนเดเลเยนนั้นบอกว่าผู้นำจีนบอกกับผู้นำต่างชาติคนหนึ่งด้วยว่าสหรัฐอเมริกานั้นพยายามยั่วยุให้จีนนั้นรุกรานไต้หวันประธานาธิบดีจีนบอกด้วยว่าความขัดแย้งหนึ่งในกับสหรัฐนั้นมันจะก่อเกิดความเสียหายทั้งในส่วนของจีนและก็สหรัฐอเมริกาแล้วก็โครงการ Chinese Dream นะครับ
ซึ่งมีเป้าหมายสร้างประเทศสังคมนิยมสมัยใหม่ที่มีความรุ่งเรืองเข้มแข็งเป็นประชาธิปไตยนั้นก็อาจจะชะงักลงจีนมองว่าสหรัฐเองนั้นเนี่ยครับพยายามที่จะโหมกระพือความตึงเครียดกับไต้หวันและประนามสหรัฐอเมริกาว่าการขายอาวุธให้กับไต้หวันนั้นเนี่ยครับเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องจีนเองก็ประท้วงในเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยในเรื่องนี้เองทางด้านสีจิ้นผิงเองก็มองนะครับว่าสหรัฐอเมริกานั้นก็พยายามทำให้สถานการณ์ในภูมิภาคแห่งนี้เนี่ยมันคุกรุ่นมากขึ้นเรื่อยๆครับคุณผู้ชมนะคะไปดูความเคลื่อนไหวที่ฝรั่งเศสกันหน่อยนะครับเพราะว่ามีประชาชนกว่า 75,000 คนนั้นออกมาประท้วงต่อต้านกลุ่มการเมืองฝ่ายขวาจัดนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของผู้นำฝรั่งเศสมีการประกาศยุบสภาแล้วก็มีการจัดตั้งเลือกตั้งใหม่และเดี๋ยววันที่ 30 มิถุนายนนี้ก็จะเป็นการเลือกตั้งรัฐสภายุโรปคนที่ออกมาชุมนุมบางคนเนี่ยบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นณวันนี้จะไม่มีวันได้เห็นกลุ่มขวาจัดขึ้นมามีอำนาจและก็มองด้วยว่าต้องการที่จะให้มีการพูดคุยเรื่องของการเจรจากันคือถ้าเกิดเขามองแบบนี้ค่ะว่าถ้าเกิดว่าพรรคฝ่ายขวาจัดชนะเลือกตั้งจริงนายจอร์แดนบาเดล่าหัวหน้าพรรค National Rally เนี่ยก็อาจจะกลายเป็นผู้นำคนใหม่ของฝรั่งเศสพอมีการชุมนุมกันเนี่ยนะคะหลายพื้นที่ตามคำเรียกร้องของกลุ่มสหภาพสมาคมแล้วก็กลุ่ม CGT กลุ่มพันธมิตรการเมืองฝ่ายซ้ายใหม่ที่ก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยการชุมนุมเกิดขึ้นไล่ตั้งแต่เมืองบรายอนทางตะวันตกเฉียงใต้ของฝรั่งเศสเมืองวานทางตะวันตกไปจนถึงเมืองแรงส์ทางตะวันออกขณะเดียวกันนะการชุมนุมนั้นก็เกิดการประทะกันทำให้ตำรวจต้องใช้แก๊สน้ำตาในการผลักดันกลุ่มนักเคลื่อนไหวรวมไปถึงมีการเข้าไปอยู่ในการถอยร่นเข้าไปในจุดหนึ่งแล้วก็บางพื้นที่โครงสร้างพื้นฐานบางแห่งได้รับความเสียหายด้วยค่ะครับในขณะที่ทางด้านอดีตประธานาธิบดีของฝรั่งเศสนะครับระหว่างปี 2555 ถึง 2560 อย่างทางด้านฟรองซัวอองล็อกนั้นเนี่ยออกมาประกาศนะครับว่าเขาเองนั้นต้องการที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประจำจังหวัดกอเรสทางตะวันตกเฉียงใต้ของฝรั่งเศสอีกครั้งหนึ่งนะครับในนามของแนวร่วมนิยมใหม่ซึ่งเป็นกลุ่มฝ่ายซ้ายจัดที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อการเลือกตั้งซึ่งมีทั้งฝ่ายสังคมนิยมฝ่ายซ้ายจัดพรรคกรีนรวมถึงพรรคคอมมิวนิสต์นะครับบอกว่านี่มันเป็นการตัดสินใจที่ไม่ธรรมดาในสถานการณ์ที่ไม่ธรรมดานะครับแล้วก็บอกว่าเขาเพียงแค่ต้องการรับใช้ประเทศกับประชาชนและพวกเขาจะทำทุกวิธีทางเพื่อทำให้แน่ใจว่าฝ่ายขวาจัดในฝรั่งเศสนั้นจะไม่ขึ้นสู่อำนาจอีกครั้งหนึ่งครับขณะที่สหราชอาณาจักรนะคะเดี๋ยวจะมีการเลือกตั้งทั่วไปเนี่ยเกิดขึ้นวันที่ 4 กรกฎาคมปรากฏว่ามีการสำรวจความคิดเห็นสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งโดยศูนย์วิจัย Survation ร่วมกับ The Times นะคะเขาบอกว่าพอไปสำรวจความคิดเห็นแล้วเนี่ยพบว่า 46% ของกลุ่มตัวอย่างมีการสนับสนุนพรรคเลเบอร์ของเซอร์เคียสตาร์เมอร์ผู้นำฝ่ายค้านคนปัจจุบันเนี่ยเพิ่มขึ้น 2% ด้วยกันจากการสำรวจเมื่อก่อนหน้านี้เพียงแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นคราวนี้เขามองแบบนี้ค่ะว่าส่วนต่าง 25% ที่พรรคเลเบอร์เนี่ยมีคะแนนนำนิยมเหนือพรรคคอนเซอร์เวทีฟถือว่ามากที่สุดนับตั้งแต่สมัยของริชทักส์แล้วก็ริซี่ซูแนกนะคะที่มีการเสนอเรื่องของแผนลดภาษีเมื่อปี 65 เขามองแบบนี้ว่าตรงนั้นแหละกลายเป็นว่าเป็นการทำลายความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั้งในแล้วก็ต่างประเทศด้วยและก็มองว่าที่ผ่านมานั้นเรื่องของสถานการณ์ความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจของอังกฤษก็เกิดขึ้นค่ะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ